สวัสดีครับวันนี้เรามาฟังพระสังตีครีนะครับรุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณครูภาษาไทยสอนไว้ดีมากครับท่านสุดยอดจริงๆตอนที่8พระสังตีครีมาจะกล่าวบทไปถึงท้าวสหัสนัยไตรตรึงสาที่ผาดเคยอ่อนแต่ก่อนมากระด้างดังศิลาประหลาดใจจะมีเหตุมั่นแม่นในแดนดินอมรินทร์เร่งคิดสงสัยจึงสอดส่องทิพเนตรด้วยเหตุภัยก็แจ้งใจในนางรจนาแม้นมีไปช่วยจะม้วยมอดด้วยสังทองไม่ถอดรุงอ้อป่าจำจะยกผาห้นผลเทวาลงไปล้อมพาราสามนไว้ ชวนเจ้าธานีตีครีพนันน้ำหน้ามันจะสู้ใครได้จะขู่ให้เงินงกตกใจออกไปหาบุตรสุดทองพระสังครั้งนี้จะถอดเงาะงามเหมาะไม่มีเสมอสองพ่อตาจะได้เห็นเป็นรูปทองทั้งทำนองเพลงครีตีต่อยุทธ คิดพลางทางมีพจนาฏสั่งมาตุลีเทพบุตรจงเตรียมพลเทวาถืออาวุธนิมิตเหมือนมนุษย์ชาวพาราทั้งหน้าหลังตั้งตามกระบวนทัพให้เสร็จสับปีกซ้ายปีกขวาเราจะยกพลไกลใครคลาไปล้อมพาราเท้าสามน บัดนั้นมาตุลีกราบงามลงสามหนรีบออกมานอกภัยชยนเตรียมพลเทวันมิทันนานเมื่อนั้นอมรินทร์อินองค์ทรงสนานสอดใส่เครื่องทรงอลงการนวรัตชัชวานวาแวว แล้วลีลามาทรงเวชัยยันยกทัพเทวันเป็นท่องแถวเดินโดยอากาศคลาดแคล้วรีบขับรถแก้วลงมาพลันครั้นถึงพาราสามนขับพลเข้าล้อมเขตคัน ตั้งค่ายรายรอบเรียงรันปากธงสำคัญทุกหมวดกองแล้วยิงปืนมนดกนกสับปล่อยปืนตับตึงตังดังก้องบางทำสิงหนาฏขาดข้องกลองโห่ร้องซ้ำทับให้เกรงกลัว บัดนั้นชาวเมืองทั้งสิ้นได้ยินทั่วตื่นตระหนกตกใจจวนตัวจะยักย้ายครอบครัวก็ไม่ทันต่างคนลนลานทุกบ้านช่องสะเลือกสลนขนของเชียนคันหอบที่นอนม้อนฟูกผูกพันถามกันว่าจะไปข้างไหนดี บ้างอุ้มบุตรฉุดมือเมียมาไหว้วอนพ่อตาให้พานี้ลูกหลานรุงรังครั้งนี้มิรู้ที่จะแอบแฝงอยู่แห่งไรบ้างปีนขึ้นแย่งฟ้ารังคาเรือนสำคัญฝันเฟือนว่าไฟไหม้คนเอาข่าวคล้องลงกองไว้ร้องให้เรียกหากันอึงอน พวกผู้หญิงสาวแก่แม่ค้าตกใจคิดว่าขโมยปล้นเบียกข้าวเททิ้งแล้ววิ่งวนแน่นถนนปนไปกับผู้ชาย พวกพระยาพระหลวงทั้งปวงนั้นต่างตระหนกอกสั่นขวัญหายไม่รู้เหตุผลต้นปลายชวนกันพันพายเข้าวังในครั้นถึงศาลาหน้าประตูพอเพลาชาตรูประแจไขร้องเรียกเท่าแก่ออกแส่ไปเร่งให้ปลุกบรรทมบังคมทูล เมื่อนั้นท้าวสามนราชนเรศสูรหลับอยู่ไม่รู้ข้อมูลแววเสียงสนมทูลก็ตกใจเพราะว่าตื่นฟื้นตัวยังมัวเมียงัวเงียโงกงับหลับไปใหม่นางมนทาตื่นก่อนนอนไว
ลงไหลทะลึงลุกปลุกสามี ท้าวสามนละเมอเพ้อพำคิดว่าผีอำทำอูอีลุกขึ้นแก่ฟันคันสินทีเห็นจะดีหรือร้ายช่วยทายดูนางมนทาว่าให้อะไรนั้นยังจะมาแก้ฟันกันอยู่เสียงคนอึงมีที่ประตูเป็นอย่างไรไม่รู้เลยพ่อคุณ ท้าวสามนหวาดหวั่นพรั่นพระไทยเลี้ยวมาคว้าได้ดาบญี่ปุ่นงกเงินเดินด่วนส่วนสุนเมียรุนลังส่งตรงออกมาเปิดพระแกนแลเห็นเสนีอึงมีคึกคักหนักหนารองทามลงไปมิได้ช้าอายเงาะมันเข้ามาหรือว่าไร บัดนั้นเสนาข้าเฝ้าน้อยใหญ่ได้ยินสุรเสียงเท้าไทยต่างคลานเข้าไปตรงบัญชรพิษทูลถ้อยคำละลำละลักหอบใจหายใจหอบฮักขยักขย่อนไม่รู้ว่าใครมาล้อมนครพระภูธรจงสาบพระบาทา เมื่อนั้นท้าวสามนตระหนกตรกประมาให้คิดครามครันวันวิญญาเลี้ยวซ้ายแหลกขวาละลาละลังความกลัวตัวสั่นงันงกเพ้อพกพูดจาเหมือนบ้าลังคอยกระซิบถามเมียเงี่ยหูฟังเสียงอะไรตึงตังดังเหมือนปืนกูอยู่แล้วนะเสนีเห็นไพรีจะมากมายหลายหมื่นนี่หากว่ากล้าหาญผ่านอย่างยืนจึงไม่ตื่นตระหนกตกใจเสียแต่แก่ชราหูตามัวทั้งตัวก็เจ็บปวดป่วยไข้ถ้าหนุ่มแน่นแม่นเหมือนแต่ก่อนไส้จะเกรงกลัวอะไรกับไพรีเว้ยหมู่มาตยาข้าเฝ้าอย่างไรเล่าเราจะสู้หรือจะหนี กูเห็นเรือกำลังแล้วครั้งนี้สุดที่จะต้านต่อให้ท้อแท้ได้ยินคนข้างหลังกระทั่งไอตกใจจริงๆออกวิ่งแร่ร้องเรียกเมียตัวสั่นว่านั่นแน่เสียงแส่น่ากลัวทั้งรั้ววังลูกเคยของกูมันอยู่ไหนจะให้ไปต่อสู้ดูสักตั้งขัดเขมรหมิ่นแม่ทำเกกังขัดเขมรหมิ่นเมทำเกกังปากโป่งโพงดังสังเสนีเร็วเร็วเร่งรัดจัดโยธาขึ้นพิทักษ์รักษาหน้าที่นายมนขุนหมื่นพื้นตัวดีกินเบี้ยวัดผ้าปีมีมากมายเกณฑ์ให้ประจำซองป้องกันระวังตัวกลัวมันจะปีนป่ายประตูทั้งสี่ทิศให้ปิดตายแล้วขัวทรายขัวกรวดเตรียมไว้ บัดนั้นเสนาข้าเฝ้าน้อยใหญ่บังคมลาพากันออกไปเรียกหาบ่าวไพร่วุ่นวายพวกเราชาวครังชาวแสงเอาเสื้อแดงปืนพาออกมาจ่ายแล้วขับไพร่ให้ขึ้นเชิงเทินรายตัวนายถือดาบตรวจดูบ้างหลักปืนใหญ่ขึ้นใส่ช่องถือชุดจุดจ้องเทดินหูเร่งกันลั่นดานบานประตูเป็นหมู่หมู่เหยียดยัดอาจไป เมื่อนั้นองค์ท้าวมัคควานเป็นใหญ่สั่งพระวิษณุกรรมทันใดจงแต่งสารถือไปในเมืองบอกพญาสามนมาตีคลีพระนันเอาบุรีให้ลือเรื่องแม้นแพ้เราอย่าพักยักเยื้องจะรีบเอาบ้านเมืองเสียบัดนี้บัดนั้นพระวิษณุกรรมเรืองสีรับสั่งพระอินทร์ด้วยยินดีอัญชลีแล้วลามาพลันครั้นถึงประตูพระนครเห็นใส่กรอนมั่นคงลงเขื่อนขันคนรักษาหน้าที่นี่นั้น เทวันร้องเรียกให้เปิดรับบัดนั้นขุนหมื่นเฝ้าประตูผู้กำกับจึงตอบว่าท่านมาแต่กองทัพ
จะเปิดรับไม่ได้อย่าเข้ามาเมื่อนั้นพระวิษณุกรรมแกล้วกล้าผาดแพงสำแดงฤทธาเท้าถีบทวาลาทลายลง เห็นพวกรักษาหน้าที่วิ่งหนีเกลื่อนกลาดตวาดทรงแกล้งทำสิงหนาฏอาจองค์เดินตรงเข้าพระโรงรจนาเห็นเท้าสามนอยู่บนอาจหมู่อำมาตย์เฝ้าแหนแน่นหนาแกล้งกลายหัวขาเฝ้าเข้ามายืนอยู่ตรงหน้าเจ้าธานี เมื่อนั้นเท้าสามนลนลานจะวิ่งหนีนางมนทาคร่ามือไว้ทันทีเท้าได้สมประดีก็แลดูคิดได้ไพรีมาคนเดียวถึงรบรับขับเคี่ยวพอต่อสู้จึงร้องเรียกเสนีอย่าหนีกูแล้วหนิ่งดูท่วงทีกิริยาเมื่อนั้นพระวิษณุกรรมแกล้วกล้าเสแสร้งแกล้งกล่าววาจาเว้ยเว้ยพระยาเจ้าธานีจงก้มกล้าวเคารพอภิวาทคอยสดับรับราชสารสีนายเราให้มาว่าโดยดีแล้วครีราชสารอ่านออกบอกอ่านไป ในสารว่าองค์พระทรงเดชมงกุฎเกตกษัตริย์เป็นใหญ่ยกทัพมาประชิดติดเวียงชัยมิใช่จะนรงค์สงครามให้พระยาสามนคนดีมาตีครีพนันในสนามจะได้มีเกียรติยศปรากฏนามให้ชีพรามราชครูดูเป็นกลางแม้เราแพ้แก่ท่านในการเล่นจะยอมเป็นเมืองขึ้นไม่ขัดขวางเราชนะจะรีบไม่ละวางสาวสันกำนันนางเป็นของเรา ในวันนี้มิออกมาเล่นคลีจะเข้าตีกรุงไกลเอาไฟเผาท้าวสามวนแมนรู้อย่าดูเบาจะวอดวายตายเปล่าทั้งเวียงชัยครั้นอ่านสิ้นสาราจึงว่ากล่าวนี่แน่ท้าวสามนเป็นใหญ่นั่งนิ่งก้มหน้าอยู่ว่าไรจะต่อตีหรือไม่จงบอกมาเมื่อนั้นท้าวสามนตัวสั่นพรั่นนักหนาทำหน้าเสียวเลี้ยวดูนางมนทาหูตาบ้องแบวเหมือนแมวคราว เรียกเมียว่าช่วยพี่ด้วยสิสิ้นสติตกประมาตาขาวความกลัวตัวสั่นอยู่เท้ามันให้นาวสะท้านรำคาญใจแล้วคิดว่าหกเคยของเรานี้จะตีครีต้านต่อเห็นพอได้ลุกขึ้นยืนยิ้มย่องร้องต่อไปเราไม่ย่อท้อต่อภัยรีท่านอย่าฮึกฮักไปนักเลยพอเคยทั้งหกมันไม่หนี จะแต่งให้ไปต้านตีครีใครดีได้กันไม่พลันพรึงท่านจงกลับออกไปบอกนายปัดพอตะวันบ่ายสักหน่อยหนึ่งพระแกล้งอวดโป่งโพงอึงตั้งปึงครึ่งไว้เหมือนไม่กลัว เมื่อนั้นพระวิษณุกรรมก็ยิ้มหัวนี่แน่ท้าวสามนคนเมามัวใจคอพอตัวยังชั่วครันพูดจาปากกล้าแต่ตาขาวเนื้อแท้เท้าก็กลัวจนตัวสั่นจะให้หกเคยตีครีพนันว่าให้แม่นมันเหมือนสัญญา แม้นไม่ออกไปสนามตามกำหนดมีริบลูกเมียหมดก็จึงว่าแกล้งขู่ซ้ำทับกำชับกำชาแล้วเทวารีบกลับไปฉับไวเมื่อนั้นท้าวสามนคิดพลันหวั่นไว้จึงตรัสแก่เคยขวัญทันใดจนใจด้วยบิดาชราแล้วถ้ากำลังยังหนุ่มเหมือนแต่ก่อนพ่อไม่ให้ร้อนถึงลูกแก้วเมื่อกรันนั้นหาอีกมันหลีกแคล้วไม่อาจมาว่องแววโดยยำเกรงเดี๋ยวนี้เห็นบิดาชราลงจึงทะนงอวดกล้ามาข่มเหงขาดใจจากใครออกตีเองแต่กริ่งเกรงหูตาไม่สู่ไว เจ้าหนุ่มแน่นแทนพ่อออกตีครีแก
ก้กู้บุรีไว้ให้ได้เหมือนช่วยยกหน้าพ่อตาไว้อย่าให้อัปยศอดอายเมื่อนั้นหกเคยคิดพลันควันหายไม่รู้ที่ทำกระไรให้วุ่นวายแต่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดูตากันจำเป็นจำรับวาจาลูกจะขออาสาพระอย่าพลันว่าพลางทางถวายบังคมคันลาไปตำหนักพลันทันทีครั้นถึงจึงสั่งข้าไทยเร่งผูกมโนมัยที่เคยขี่รับสั่งชายให้ออกไปตีครีครั้งนี้หนักอกหนักใจแพ้ชนะอย่างไรก็ไม่รู้จะลองดูสู้สักทีหานี้ไม่เร่งรัดจัดแจงแต่งตัวไว้บรรดาเหล่าบ่าวไพรให้พร้อมพรักว่าพลางทางขึ้นบนชาราเปิดประตูเข้ามาในตำหนักนั่งแอบแนบนางเมียรักทุกนักก้มหน้าไม่พาทีเมื่อนั้นทั้งหกธิดามารสีประหลาดใจหนักหน้าเห็นสามีท่วงทีทุกร้อนทอนหรือไทยนางจึงถามไถ่เป็นไรหมอมจึงหน้ามอมมองคล้ำดำไม่หรือบิดากริ้วโกรธทำโทษภัยจงบอกให้ประจักษ์ที่หนักเบาเมื่อนั้นหกเคยหน้าจ้อยง้อยเงาความทุกข์เลือกำลังนั่งเศร้าบอกเล่าเมียมิ่งทุกสิ่งอันบัดนี้พระบิดาบัญชาชายท่านวางใจว่าพี่นี้ขยันคืนให้ไปตีคลีพนันจะผลพันชั้นใดก็สุดคิดอันวิชาเช่นนี้เจ้าพี่เอ๋ยไม่ได้ร่ำเรียนเลยสักนิด ขุกเอาเดี๋ยวนี้ดังนิมิตต้องจนจิตสั่งตายตะกายไปโฉมยงจงไปคอยดูพี่อยู่ที่พระพลาทองผ่องใสจะได้ภาวนาช่วยอวยชัยเหมือนทับนุนอุ่นใจไม่สู่กลัวถึงพลางพลาดมาดแม้นสติเสียเห็นหน้าเมียอยู่มั่งคอยยังชั่วแต่ลำพังยังไม่ไว้ใจตัวเจ้าไปเป็นเพื่อนผัวไม่กลัวใครว่าพลางจรรีเข้าที่ทรงแต่งองค์ทางเครื่องล้วนใหม่ๆส่องกระจกดูเงาเศร้าเสียใจจมูกใบหูวินสิ้นงามแล้วลีลามาทรงม้าที่นั่งบ่าวไพร่ตามหลังจนออกลามอกนางนึกประวันครั่นครามขี่วอคนห้ามตามพัวมาครั้นถึงราชทานทวารวังเขาบอกว่ารับสั่งคอยท่าจึงลนลานลงจากหลังม้าไปเฝ้าพ่อตาไม่ช้าเลย เมื่อนั้นท้าวสามนครั้นเห็นหกเคยแสนสำราญอารมณ์ชมเชยลูกเอ้ยแต่งตัวเต็มประดาเจ้าจะไปตีครีวันนี้ไซจงตั้งใจตั้งคอนะพ่อนะอย่าให้อายคายพักพ่อตาแก้กู้ภาราเอาหน้าไว้ว่าพรางย่างเยื้องจรจรันมาสงน้ำที่คันสาครใหญ่ตักวารีรสหมดเหงื่อใครรูปไล่แป้งกระเจดจันปุงใส่เสื้อก้านแย่งแต่งเต็มที่ผ้ายกอย่างดีเอาออกนุ่งแล้วหยิบเจียรบาทมาขาดพุงทรงเครื่องเรืองรุ่งระยับตา สวมสอดกำไลใส่แหวนหัวเพ่งพิษดูตัวงามนักหนานั่งมองส่องกระจกใส่ชดาเจ้ามนทาดูทีดีหรือเอียง ครั้นเสร็จเสด็จทรงคชสารถวยหานโหลั่นสนั่นเสียงสายความมาลูกเคยเป็นขู่เคียงพร้อมเพรียงไพรพลมนตรีเมียรักรวมจิตกับธิดาขี่วอช่อฟ้าหลังคาสีเท่าแก่กำนันขั้นทีตามเสด็จเทวีมาคึกคัก โปรดติดตามตอนต่อไปครับขอบูชาคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ครูภาษาไทยทั้งหลาย